ได้ว่าให้ลองกันก่อนก็ได้นะครับหาร2กันก็ได้หาร3กันก็ได้แต่วันนี้ขอเก็บเงินเพียงแค่สาแล้วเช่นเดียวกันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับงานเสร็จแล้ว ใส่10 เทเลย